อยไปทุกคนคอยสิแปลงร่างได้เวลาฮีโร่โอ้พระเจ้าเบนมาที่แม่มึงบักหลานเบนมึงเห็ดแขนทางอีโร่ดิฮะมึงเห็ดแขนทางอีโร่บักฮามึงเย้ยแขนมึงหักมันโมแมนคอยแค่แปลงร่างเป็นฮีโร่ที่น่าสติเท่านั้นโอ้ไม่กอดบูแม็กเบนเป็นอย่างนั้นนะมันได้พลังที่โคตรโหดแล้วแต่พระเจ้ามันอยู่ในข้อมือเด็กน้อยอายุ10 ปีแต่แม่งสึกงูเห็ดแขนตัวเองหักมึงไม่เป็นไรบักเท่าคอยมันโคตรเสียเลยหูบ้ามึงเศร้าเว้าเลยบักด่าหีมึงก็แค่เด็กเฮอหมดอายุ10 ปีมึงมันกระโปงเข้าใจปะมึงมันกระโปงขันบ้านแล้วเป็นหยังจากใดคนก็มีหำใหญ่กันพูดกันละกันไม่พกเว้นแมนแล้วเบนเอ้ากูว่าละสุดหลักออกกันพอฉันเลยเขียวมาจับเอาขามันแล้วลากมันขึ้นรถนี่มันเวลาฮีโร่ไอ้สัตว์กูเป็นเด็กน้อยอายุ10 ปีแต่กูกระสวยโลกควยดิไว้